ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับในวันที่ 20 มกรานะครับก็เป็นอีกวันที่ตลาดยังไซด์เวย์อยู่บนกรอบเดิมนะครับที่ยังมองอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแต่ว่าสัญญาณตรงนี้เราจะเริ่มเห็นได้ว่ามีการย่อลงแล้วก็ขึ้นรีเทสแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสค่อยๆย่อลงแล้วกันเพราะผมยังมองอยู่ว่าหลังตรุษจีนนะครับในช่วงวันที่2กุมภาเนาะก็เหลืออีกประมาณอีก12วันก็แปลว่ามีเวลาให้เราประมาณสัก1สัปดาห์เศษนะครับก่อนที่เฟดจะมาปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือขึ้นน้อยลงหรือไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็มองคาดการคร่าวๆว่าตลาดอาจจะค่อยๆปรับตัวลงมาเพื่อรอสัญญาณจากเฟดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าตลาดไม่ลงในช่วงนี้ยาวๆเลยวันเฟดมาอาจจะทุบแรงๆแต่ถ้าปรับตัวลงไปก่อนที่เฟดจะมานะครับก็เป็นไปได้ว่าหลังเฟดประกาศจะปั๊มขึ้นต่อนะฮะก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนมากเดือนกุมภาพันธ์มักจะย่อนะครับแล้วมีนาไปต่ออะไรประมาณนี้เนาะเดือนแบบเดือนมกราส่วนมากอาจจะเขียวเสมอนะครับเพราะว่าอยากจะให้มันดูว่าเศรษฐกิจดีอะไรประมาณนี้อยากให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับเดือนกุมภาช่วงต้นเดือนก็ยังมีวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังอยากจะจับจ่ายใช้สอยกันดังนั้นหลังกลางกุมภาอาจจะทุบก็ได้ถ้ากรณีที่ช่วงนี้ยังไม่ทุบนะครับก็ลากยาวกันไปเขาคอยกับวิ่งไปวิ่งมาวิ่งขึ้นปั๊มลงที่เดิมหรืออะไรยังไงก็ว่าไปในช่วงนี้นะครับก็รอดูมาตรการเฟดไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับที่เริ่มประโคมข่าวร้ายกันเข้ามารัวๆเนี่ยผมก็มองว่ามันก็พยายามจะหยุดขายบูนะครับไม่ให้บูอยู่ในช่วงนี้นะก็ยังไงตอนนี้น่าจะมองว่าเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่อาจจะใช้เวดาวย่อลงมาก่อนที่เฟดจะเริ่มเข้าสู่การแถลงมาตรการนะครับแล้วหลังแถลงก็อาจจะปั๊มกลับขึ้นไปนะครับชาลบายบิตนะครับเป็น exchange ที่ต่างชาตินิยมกันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีการแจ้งนะครับในส่วนของข้อมูลออกมาแต่ว่าข้อมูลตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตัว Genesis ซึ่งทาง Community เนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยข้อมูลที่ยูให้มาเนี่ยมันดูไม่มากเพียงพอนะยูจะโดนไปด้วยหรือเปล่าดังนั้นนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Bybit จะเป็นยังไงนะครับคือ Milana is the investment นะครับของทางฝั่ง Bybit ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าทาง Milana เนี่ยเขาเป็นผู้ manage นะครับ company asset แต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็โอเคทางตัวเนี้ยเขาบอกว่ารีพอร์ตมาว่า151 million เนี่ย has been app นะครับก็คือโดน liquidate ไป120 million นะครับจาก150ก็ไปบริหารอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับก็โดนไปประมาณ120 ล้านนะครับก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเปิดเผยของข้อมูลคร่าวๆนะครับว่า Genesis เนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับใครบ้างมี Gemini เนี่ย765 ล้าน Milana 151นะครับ Moon Alpha Barbell 150นะครับ Coincidence Cap อีก110 Mana นะครับ55 million Van X 53 Abra 30นะครับ Cumberland 18และ Stella ก็คือ XLM อีก13 ล้านนะครับก็แปลว่าพวกนี้มันก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหรืออาจจะโดนล่างแหโดนลากลงไปด้วยไหมหรือยังไงนะครับก็แต่เจ้าล่างๆนี่ก็ดูแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับจะไปน่าเป็นห่วงก็คือเจ้า3เจ้าบนตรงนี้นะครับที่จะโดนหนักๆหน่อยนะครับ55 ล้านนี่พี่ตีเขาแค่ส่งเมสเสจก็เดือนละ10 ล้านแล้วแป๊บเดียวนะครับ
แล้วถ้าเกิดลงไปแดกสต็อปลอสนี่ก็แป๊บเดียวได้เงินคืนแล้วนะครับสำหรับตรงนี้1,000 ล้านนี่จิบสำหรับพี่ตีคีแคทเรานะครับแต่ว่านี้พี่เบนนะครับพี่เบนเจ้า พี่เบนเจ้าของเราก็คงเครียดอยู่พอสมควรนะครับมากันต่อในส่วนของข่าวที่2นะครับเขาบอกว่าคุณเจมี่ไดมอนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่บิตคอยเนี่ยมันจะมากกว่า21 ล้านนะครับคืออันเนี้ยมันก็ไม่รู้นะพอถึงเวลาอาจจะออกมา21แล้วก็แอบปั๊มเพิ่มไหมแบบเขาขยายเป็น22ให้ราคาอะไรต่างๆมันลดลงหรืออะไรอย่างนี้ไหมไม่รู้นะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณประกาศมาว่ามีมากกว่า21เมื่อไหร่ก็คือหมดความน่าเชื่อถือใน Bitcoin นะครับก็ระวังกันไว้หน่อยละกันนะครับแต่ผมก็ไม่คิดนะว่าในอีก4 ปีข้างหน้าหรือ10 ปีข้างหน้ามันจะขุดออกมาจนหมดแล้วราคามันจะยังขึ้นไปต่อไม่คิดนะเพราะว่าในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวมันก็จะต้องมีอะไรที่มันเข้ามาทดแทนได้นะครับแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือความรวดเร็วหรือความเสถียรภาพอะไรต่างๆออกมาให้มันเห็นหรือจับต้องได้ชัดเจนมากขึ้นยกเว้นว่าต่อไป BTC จะสามารถที่จะคงเช่นคงวาไม่ใช่ 69,000 หรือ 15,000 หรือเหลือ200อะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามันเป็น stable coin ผมมองว่ามันน่าเชื่อถือมากกว่าแบบบินไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็สามารถใช้ได้อะไรเงี้ยเป็น stable coin คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปแลกเงินเปลี่ยนสกุลเงินเป็นสกุลอื่นคุณก็จ่ายผ่าน stable coin ที่คุณมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นเฟียสดิจิตอลนั่นแหละในความรู้สึกผมนะทีนี้นะครับข่าวต่อมานะครับ Bitcoin Hash Rate นะครับก็เขาบอกว่าพุ่งขึ้นสูงเป็นเกือบจะเป็น all time high ครั้งใหม่แล้วนะครับทีนี้ยิ่งขุดกันเยอะนะครับแต่ว่าถามว่ามันจะได้เหรียญง่ายขึ้นไหมมันก็ไม่ง่ายหรอกแล้วเดี๋ยวยิ่งแบบใกล้จะฮาล์ฟวิ่งเนี่ยหลังฮาล์ฟวิ่งไปยิ่งขุดยากกว่าเดิมนะครับไอความหมายของมันก็คือการยิ่งขุดยากราคาเหรียญยิ่งสูงขึ้นแต่พอราคามันตกทุกคนก็บอกกูไม่ขุดเพราะมันราคาตกเห็นปะมันดูมีอะไรขัดแย้งกันอยู่ในนั้นดังนั้นถามว่าถ้าวันหนึ่งราคาเนี่ยมันไม่วิ่งกลับขึ้นไปถึงที่เดิมแล้วแม่งล่วงยับคุณจะขุดไหมก็ไม่ขุดคุณก็รอจนกว่าราคามันจะวิ่งมาสูงๆแล้วคุณค่อยขุดมันถึงจะคุ้มค่าไฟถูกไหมดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันเกิดเป็นข้อเสียแล้วพอมันราคาขึ้นมาหน่อยกูขุดกันเสร็จยังไม่ทันไรเอาราคาลงกูก็ไม่ขุดกูก็หยุดขุดกูก็เทขายขาดทุนอีกว่าไปดังนั้นไอ้ด้วยรูปการแบบเนี้ยมันทำให้มันเกิดแบบช็อตเขาเรียกว่าไงช็อตซัพพลายขึ้นมานะครับ1คือช็อตซัพพลาย2ราคาไม่มาดีมานด์ก็ไม่มีนะครับดังนั้นในภาพรวมๆใหญ่ๆผมมองว่าแค่วิ่งกลับไปแถวโซนเดิมได้หรือสูงกว่าเดิมได้นิดนึงแค่นั้นน่ะในสำหรับการฮาล์ฟวิ่งรอบต่อไปนะครับไอคนที่มองแสนคุณลองคิดเรื่องซัพพลายดีมานด์และเรื่องของความเป็นไปได้ด้วยนะครับถามว่าคุณถือ Bitcoin ตอนเนี้ยที่ราคา 15,000 คุณเห็นเขาเทขายกันแถวโซน 50,000 กันหมดแล้วคุณจะยังถืออยู่ไหมคุณคิดว่ามันจะขึ้นไปต่อหรือเปล่าที่ 69,000 อันเนี้ย1คือคุณต้องวัดใจละ2ก็คือถ้าเกิดเศรษฐกิจโลกมันยังไม่ดีคนแม่งมีกำไรนิดหน่อยแม่งก็เทออกละยกเว้นพวกรวยๆก็ถือไปนะครับแต่ในภาพรวมของพวกชาวเหมืองมันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันมีค่าไฟและมีบินที่มันต้องจ่ายดังนั้นไอ้พวกนี้แม่งก็พร้อมที่จะเทขายอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ชาวเหมืองเนี่ยไม่ได้ขยันที่จะตั้งใจขุดตลอดเวลาเหมือนในอดีตแล้วนะครับมีกำไรขึ้นมากูก็ขายลงไปต่ำๆถูกๆก็ซื้อเก็บไว้นะครับแล้วพอขึ้นมาสูงๆก็ค่อยมาเปิดขุดตอนช่วงที่มันได้ราคาดีๆแต่ถ้าช่วงไหนราคาไม่ดีกูก็เลิกขุดดังนั้นมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีคนขุดตลอด24ชั่วโมงยกเว้นคุณโกงค่าไฟหรือคุณใช้โซลาร์เซลล์ที่มันขุดได้ตลอดอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ในภาพรวมใหญ่ๆตอนนี้ผมก็มองว่า
ราคาเนี่ยน่าจะกลับขึ้นไปแหละแต่ว่าจะให้สูงเท่าไฮเดิมหรือสูงกว่าไฮเดิมเกินไปเยอะไม่น่าได้นะครับอาจจะเป็นรอบสุดท้ายในช่วงปี2024หลังฮาล์ฟวิ่งรอบแน่รอบเนี้ยจะเป็นรอบที่จะเป็นบททดสอบเลยว่าจะเกิดบูรันต่อไหมหรือว่าจะเริ่มเป็นเทรนขาลงใหญ่นะครับทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของ Bitcoin นะครับเมื่อคืนมีสัญญาณนะครับที่มันวิ่งเด้งกลับขึ้นมานะครับดังนั้นตอนนี้เราก็ยังมีลุ้นอยู่ในใจว่าจะวิ่งขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้ไหม21,500 21,600ตรงนี้ก่อนที่มันจะทุบปั้งลงมาเนี่ยนะครับถ้ามันยังสามารถที่จะขึ้นมาแล้วเบรกแนวต้านขึ้นไปได้มันก็จะเป็นสัญญาณขึ้นไปที่โซน 23,000 ต่อนั่นเองนะครับต่อมานะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็มาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะบินต่อได้คุณต้องลงมาใต้ 20,000 ก่อนยูคิดดีๆนะครับถ้าจะบินต่อยูไม่จำเป็นต้องลงต่ำกว่า 20,000 ยูบินขึ้นได้เลยนะครับถ้ากรณีที่มันยังมีแรงโฟโมเหลือๆเนี่ยนะครับอย่างตรงนี้เราเห็นแล้วเนี่ยก้อนนี้คุณจะมองว่าโอเคคุณมีการหลุด Rising Wedge ใช่ไหมใช่แต่Rising Wedge ก้อนนี้ถ้าคุณดูดีๆแม่งคือ Bull Flag มันคือ Bull Flag หรือมันคือ Boarding Wedge ก็ได้เดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมมันถึงเป็น Boarding Wedge นะครับซึ่งการที่ปั๊มขึ้นมาแล้วทำ Boarding Wedge ก็มีโอกาสขึ้นต่อได้เหมือนกันถ้าไม่หลุดแนวรับโลเดิมที่เคยลงมาตรงนี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าต้องไม่หลุดโลเดิมเพราะถ้าหลุดโลเดิมยิ่งลงไปเรื่อยๆมันหลุดโป๊ะไหลปั๊บเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะย่อก่อนแล้วค่อยปั๊มขึ้นไปไหมมีนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยถ้ามันปั๊มกลับขึ้นไปได้เลยนะครับยืนเหนือแนวต้าน 21,600 ไฮเดิมตรงนี้ได้ก็เตรียมพุ่งขึ้นต่อแล้วนะครับต่อมา XTZ นะครับเริ่มมีข่าวดีมาแล้วนะครับก็คือการอัปเดตมุมไบอัปเกรดนะครับ XTZ ก็คือน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเหรียญของทางฝั่งอินเดียสักอย่างเนาะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ก่อนนะว่านี่เนเจอร์ของอินเดียเป็นยังไง นะครับเนเจอร์ของอินเดียเป็นยังไงอินเดียผมต้องบอกนะว่าเทรดเดอร์ประเทศเขาเก่งมากนะเขาวิเคราะห์กันเก่งแบบโอ้โหเรื่องตัวเลขนี่กูยกให้แม่งเลยนะครับแม่งปุ๊บใส่หน้าโอ้ใช่โอเคเกาลงเรียบร้อยรู้เรื่อง โดนมันหลอกไปแล้ว นะครับดังนั้นในส่วนของทางเทคนิคตอนนี้นะครับถ้าเรามองเนี่ยทำท่าไม้ตายมาแล้วนะครับ rounding bottom นะครับแล้วก็ขึ้นมาพักฐานตรงนี้นะครับอาจจะทำbullish flag ไหมทำ bull flag นะครับแล้วถ้าเบรกแนวต้านโซนบริเวณ 1.0 เท่าไหร่เนี่ย07เหรอถ้าเบรก 1.07 ได้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะบินขึ้นไปต่อนะครับดูแนวโน้มต่างๆตอนนี้อาจจะต้องย่อลงมารีเทสฐานนิดนึงนะครับถ้าไม่หลุดฐานก็ลุ้นไปต่อได้เรามาเข้าสู่กราฟกันเลยนะครับตลาดวันนี้ยังค่อนข้างเขียวอยู่เนาะ FTT มีการเด้งขึ้นมานะครับ Nexo SNX นะครับ PAL นะครับ AF นะครับไอเหรียญที่มันเด้งพวกนี้คุณจำไว้เลยแม่งเป็นเหรียญม้ามืดทั้งนั้นแหละช่วงตลาดที่เขาใช้เวกันนะแม่งจะชอบปั๊มกันไอพวกเหรียญพวกนี้ดังนั้นน่ะเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเห็น BTC ใช้เวคุณก็ลองวิ่งหาเหรียญที่มันกำลังจะออกตัวก็คือกำลังจะเบรกแนวต้านได้นั่นแหละนะครับมันส่วนใหญ่ในนั้นที่ผมเห็นมักจะมี SNX กับ F อยู่ประจำหรือ PAL ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นเหรียญที่แบบอยู่ดีวิ่งปั๊มอะไรอย่างเงี้ยแม่งวิ่งเข้าปั๊มตลอดไอ้พวกเนี่ย3เหรียญเนี้ยนะครับ ANKR ก็เป็นหนึ่งในนั้น ANC หนึ่งในนั้น People Lido นะครับเนี่ยแอปเนาะแอป APT หลังๆก็มาแรงอยู่นะครับEbeta นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ Ebeta แต่ Alpha มึงไม่มาเลยนะครับเบต้ามึงนำตลอดเลยเดี๋ยวนี้นะครับดังนั้นไอเหรียญอย่างเงี้ยนะครับมักจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรดีมีโอกาสพุ่งอยู่บ่อยๆนะครับชอบแอบพุ่งทีนี้ชั่วโมงก็ยังดูโอเคอยู่นะครับใน15นาทีอาจจะมีย่อลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็สัญญาณวันนี้ยังดูค่อนข้างดีนะครับเรามาดูกันที่ดอลลาร์ก่อนดอลลาร์เนี่ยเปิดมาก็เขียวเลยนะครับ
เปิดมาก็เขียวเลยตรงนี้คือแนวต้านของดอลลาร์เนาะยกขึ้นมานิดนึงให้มันพอดีเส้นเบรกขึ้นมาแล้วนะครับยืนอยู่เหนือเส้น EMA 20ได้เล็กน้อยนะครับก็แนวต้านอยู่ที่ 102.5 ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลากตลาดทุกตัวลงนะครับเราดู RSI เนี่ยมันรีเวิร์สขึ้นมาแล้วนะครับแม้ว่ากราฟมันจะวิ่งลงก็ตามแปลว่าสัญญาณ Hidden Bull ใน4ชั่วโมงมันเริ่มดันราคาขึ้นมาแล้วซึ่งผมก็ยังมองอยู่ว่าเดี๋ยวมันคงขึ้นมาเทสไอ้ตรงนี้แหละ103จุดกว่าเนี่ยนะครับ103กว่าตรงเนี้ยน่าจะมีโอกาสขึ้นมาเทสเราก็ลองหาแนวต้านให้มันเพิ่มก่อนถ้ามันเบรกตรงนี้ได้มันจะต้องมาเจอ 102.5 นะครับถ้าเบรก 102.5 ได้ก็น่าจะพุ่งขึ้นมาที่โซนบริเวณ 103แล้วก็เบรก 103 ได้ก็ไป 103.5 ตรงนี้ตามลำดับเลยนะครับสำหรับดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณกลับตัวดีขึ้นแท่งเดย์เปิดแท่งกลับตัวมาก่อนเลยนะครับถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาแหละดังนั้นไอ้103กับ 103.5 เนี่ยคือแนวต้านสำคัญของมันก็ขออย่าให้มันขึ้นมาเยอะนะหรือให้มันยังอยู่ในกรอบโซนนี้ก็ได้แตะบนแตะล่างแตะบนแตะล่างลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นสัญญาณที่ดีต่อตลาดทองคำนะครับขึ้นมาอีกแล้วนี่ขึ้นมาไม่พอฟื้บจากเท่าไหร่ 1,900 เนาะลงมาเยี่ยม 1,900 นะครับแล้วก็ปั๊มขึ้นมานะครับที่ 1,935 เห็นไหมแม่งทะลุไฮเดิมแล้วผมบอกแล้วนะว่าใครช็อตระวังนะทองยังเป็นขาขึ้นอยู่นะเมื่อวานนี้ก็วันก่อนผมก็เตือนนะว่า1910นะอันตรายนะครับเบรก1910ได้ออกก่อนตั้งสต็อปลอสไว้วันนั้นเห็นพี่เขาบอกว่าเข้าน่าจะเข้าที่1925ผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยรีบาวขึ้นมาแบบนี้ถ้าตั้งสต็อปลอสที่1910ดักไว้ก่อนอย่างน้อยกำไร$15นะครับก็พี่เขาน่าจะหนีทันเพราะว่ามันวิ่งขึ้นมา1926มาแดกสต็อปลอสพี่เขาเรียบร้อยแล้วแน่นอนถ้าเกิดเขายังอยู่1925ก็คือโดนแดกไปแล้วนะครับแดกเสร็จลากลงลากลงเสร็จเป็นไงลากกลับขึ้นมาแซ่บจริงๆทองคำเนี่ยแม่งช่วงนี้คือเนาะอย่างว่าคือแม่งยังอยู่ในช่วงแบบช่วงโกลเด้นวีคอะเรียกง่ายๆว่าโกลเด้นวีคของทองคำอะนะครับช่วงแบบตรุษจีนเนี่ยนะครับหลังตรุษจีนเนี่ยรับรองทองเนี่ยไทเทเนียมแน่นอนนะครับคนไทยก็ซื้อทองนะครับในช่วงตรุษจีนคนจีนก็ซื้อทองนะครับในช่วงตรุษจีนนะครับพอถึงเวลาตรุษจีนกันเสร็จปุ๊บก็เททองนะครับคุณได้มาตรงนู้นตรงนี้หมุนไปหมุนมาขายคืนร้านจบเรียบร้อยดังนั้นลองลากเส้นให้มันใหม่นิดนึงนะครับมันอาจจะยังอยู่ในพาราเรลก็ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นพาราเรลที่ยกขึ้นแบบนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ถ้าเราสังเกตเราจะพยายามให้มันมโนว่ามันแตะเส้นล่างแล้วกันตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับแตะแล้วก็ลากขึ้นมาแต่ไม่ผ่านเส้นปะสีฟ้าเนาะพอมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แบบนี้นะครับเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่าเวลาที่มันเบรกโซนสีฟ้าได้เนี่ยแนวต้าน1935เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะวิ่งไปถึง1960ด้านบนตรงนี้นะครับดังนั้นตรงนี้มัน1 2 Double Bottom แล้วขึ้นมารีเทสแนวรับเห็นปะถ้ามันยังอยู่บนเส้นแนวรับก็คือไม่หลุดต่ำกว่าโลเดิมที่บริเวณแถวๆ1923เนี่ยตรงนี้เรามองขึ้นมาในทำเฟรม4ชั่วโมงมันคือทำบูแฟกหรือบูลลิตเพนเนนต์ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นคล้ายๆปากกาแล้วแต่ว่าต้องรอดูไปก่อนว่ามันจะทำทรงไหนดังนั้นถามว่ามันมีโอกาสขึ้นต่อได้ไหมนะครับในมุมมองผมก็คือมันก็ยังพอจะมีโอกาสขึ้นต่อได้ถ้ามันเบรก1935ไฮเดิมตรงนี้มันไปได้3537เนี่ยเบรกขึ้นมาได้แล้วปั๊มขึ้นไปสุดตรงเนี้ย1960เนี่ยก็มีโอกาสอยู่ทีนี้ทองเหลือเวลากี่วัน20 21 22คือตรุษจีนส่วนใหญ่22เนี่ยวันเที่ยว23เนี่ยวันขาย วันขายทองเนี่ย23นะครับแต่ว่าถ้าราคามันยังสูงอยู่มันก็ยังไม่แน่นะก็อาจจะแบบว่าไปเทเอาช่วงแถวๆสิ้นเดือนแบบต้องจ่ายตังค์จ่ายนู่นค่านี่ที่ไปกู้ยืมยืมนี่อะไรประมาณเนี้ย
คนจีนเขาก็จะมีรอบแบบในการกู้ยืมหนี้สินเอามาอวดรวยกันตอนช่วงปีใหม่ช่วงตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นหลังตรุษจีนระวังดีๆละกันนะครับทองคำเนี่ยแนวต้านตอนนี้ที่เห็นก็คือโซนนี้นะ1937ถึง1940นะครับส่วนแนวรับนะครับเราต้องมามองเส้นนี้กันที่มันเบรกมาตรงนี้ปุ๊บหรือเราจะมองเป็นเส้นก็ได้เรามองเส้นเรามองที่เนื้อเทียนก็ได้ถ้ามองที่เนื้อเทียนเนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆ1918แถวๆนี้นะ1918ถึง1920นะครับอันนี้คือแนวรับทองคำมี2เส้นแล้วกันถ้านับใช่ก็เอาตรงนี้ถ้าเอาเนื้อเทียนก็เอาข้างล่างตรงนี้นะครับมันมีหลายคนที่ดูเนื้อเทียนบางคนดูใช่ก็มีซึ่งผมชอบเล่นใช่แต่ไม่กินใช่แน่ช่องนี้ตลกโอเคประมาณนี้นะครับขึ้นมายังเป็น boarding wedge อยู่นะครับมองแล้วเป็นเหมือน boarding ยังมีโอกาสที่จะปั๊มออกข้างถ้าเบรกแนวต้านได้แต่ถ้าเริ่มหลุดทำนิวโลต่ำกว่าเส้นแดงนะครับก็ต้องดูว่าเส้นแนวรับขาขึ้นเทรนนี้เอาอยู่หรือเปล่านะครับเทรนแนวรับขาขึ้นตอนนี้อยู่ที่1910นะครับถ้า1910เอาไม่อยู่ก็น่าจะเริ่มไหลลงมาที่ 1,900 อีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะสำหรับทองคำนะครับช่วงนี้ก็มันไม่ยอมให้ช็อตสักทีเนาะ หลายคนนี่จ้องอยู่จะได้ช็อตไหมเนี่ยดูกราฟเดย์ดิช็อตไม่ได้นะแท่งนี้นะครับแท่งนี้ลงมาแค่นี้ยังช็อตไม่ได้นะยังไม่ใช่สัญญาณขาลงที่ดีนะครับตรงนี้คือค่อยๆย่อปึ๊บแต่ดูแท่งนี้ดิโอ้โหกระชากขึ้นกระชากลงสนุกเลยนะครับบันจี้จัมป์ดีๆนี่เองเนี่ยแล้วจัมป์เสร็จแม่งปั๊มกลับขึ้นไปอีกโอ้ยอย่างโหดวีคนะครับวีคเรายังเห็นอยู่นะว่ามันค่อนข้างจะบูมากๆนะครับสำหรับวีคนะครับแท่งเนี้ย2 สัปดาห์นี้คือเป็นช่วงที่แบบปั๊มอย่างโหดขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นแท่งนี้ก็ต้องดูว่าจะเริ่มเปิดเป็นสัญญาณโดจิไหมถ้าโดจิแท่งต่อไปจะเริ่มลงข้างล่างนะครับอาจจะย่อลงมารีเทสโซนแถวๆ1,840แถวๆนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าตรงนี้เรามองแล้วมันไม่ใช่1,840สิน่าจะโซนเนี้ย1,850นะครับโซน1,850เพราะว่าตรงโซนนี้มันมีแนวรับค่อนข้างเยอะนะถ้าหลุด1,900นะแต่ถ้ายังไม่หลุด1,900อย่าเพิ่งไปช็อตมันนะอาจจะหัวหลุดได้นะครับตรงนี้ระวังกันนิดนึงนะครับถ้ามันยังไม่หลุดเทรนขาขึ้นมันก็ยังมีโอกาส potential ที่จะไปต่อนะครับ S&P สวนทางลงมานะครับ S&P สวนทางลงมาดอลลาร์ลากขึ้น S&P ไหลโจ๊กลงมาเลยนะครับ Time Frame Day นะครับยังเห็นว่าไม่สามารถเบรก 4,000 ได้เนาะแม่งเทสตรงนี้3วัน1 2 3พอวันที่4เอาลงแล้วนะครับดังนั้น S&P ยืนเหนือ 4,000 ไม่ไหวนะครับโดนทุบตกลงมาตรงนี้เราคิดว่าอาจจะมีโอกาสลงมารีเทสบอททอมแนวรับขาขึ้นที่3848ตรงนี้นะครับ NASDAQ เช่นกันเลยทรงเดียวกันนะครับพระเจ้าจอร์จโอ้ my god ลงมาตรงนี้มีแนวรับอยู่เช่นหนึ่งนะครับที่บริเวณ2เท่าไหร่วะเนี่ยเส้นเนี้ยเฉียงมาเนี่ยนะครับโซน11247เนาะ11250แล้วกันเลขกลมๆไปโซนนี้นะ11200 11250คือแนวรับนะครับถ้าไม่หลุดลงไปก็ยังมีลุ้นโอกาสปั๊มขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดก็เจอกันข้างล่างเลยที่1800 700แถวๆนี้นะครับ Total Market Cap วันนี้ Boarding Wedge เห็นปะทรงเดียวกับ Bitcoin นะครับถ้ายังเกาะเส้นนัวเส้นอยู่แถวนี้ได้เนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสปั๊มกลับขึ้นมาที่ข้างบนตรงนี้ไฮก็จะอยู่ที่แถว970กว่านะครับถ้าเบรกขึ้นมาได้นะTime Frame Day นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานทุบปั้งลงมาวันนี้แนวรับเช่น EMA 100 200รับไว้อยู่นะครับก็เด้งกลับขึ้นมาทำตัวใช้เวย์อยู่วันนี้เนี่ยเรามาดูใน Time Frame Day เราจะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้โค้งขึ้นมาตรงนี้ใช้เวย์ปรับฐานหน้าตาเฉยนะครับ RSI อาจจะค่อยๆย่อลงมานะครับเพื่อให้มีที่ขึ้นต่อนะครับดังนั้นการย่อมันก็จะมีทั้งทุบบ้างย่าลากขึ้นมาบ้างทุบบ้างลากขึ้นมาบ้างอยู่ตรงเนี้ยเพื่อให้ RSI มันค่อยๆตกลงมาแล้วก็ถ้ายังอยู่ในกรอบ overbought เนี่ย
แม่งก็ยังมีสิทธิ์ปั๊มขึ้นต่อได้นะแต่ว่าการปั๊มครั้งต่อไปถ้าเริ่มไม่สูงกว่าเดิมมันจะเป็นสัญญาณว่าเดี๋ยวมึงก็ต้องโดนทุบลงมาแต่ถ้าครั้งต่อไปขึ้นสูงกว่าเดิมได้นั่นแปลว่าเฮ้ยยังมีแรงนะครับยังมีแฮงอัดไปเลย M150 นะครับเบาๆไปจัดไปนะครับก็ยืนเหนือ907เท่าไหร่เนี่ย968ได้นะครับมีโอกาสที่จะลากขึ้นไปแล้วเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นเนาะของ total ทั้งหมดเลยนะTime Frame Week นะครับเราเห็นแท่งเขียวมหัศจรรย์มาแล้วแท่งนี้เปิดโดจิขึ้นมาแปลว่าอาจจะขอใช้เวก่อนยังไม่รีบขอรอก่อนนะครับMACD ที่ผมรอทุกวันผมจะพูดถึง MACD ตัวนี้เสมอเมื่อไหร่มึงเปิดเขียวแล้วน่าดูกูเปิดตามแค่นั้นเองนะครับเปิดเขียวเมื่อไหร่น่าจะมี100 เมตรนะครับอาจจะได้มีโอกาสวิ่งไปทดสอบ 1.2 เลยถ้าเปิดเขียวขึ้นมาตรงโซนนี้ลุ้นแล้วกันเนาะลุ้นว่า total market cap จะลากกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมารอลุ้นกันดูต่อมาที่ USDT นะครับอันนี้เราจะเห็นได้ว่าใน time frame 4 ชั่วโมงมันเริ่มยกไฮขึ้นมาแล้วยกหางเราเรียกว่ายกหางขึ้นมาแล้วตรงนี้ขึ้นไปปั๊มเทสหลุดปุ๊บปั๊บลงมาใช้เวหน้าตาเฉยนะครับดังนั้น BTC ใช้เว USDT ก็ใช้เวเช่นกันนะครับแต่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าโอเคเขามีกรอบสามเหลี่ยมอยู่นะครับซึ่งถ้ามันทำ lower low ลงไปมันก็จะเป็นขาลงได้ไหมไม่ได้มันต้องทำ lower low ลงมาให้ต่ำกว่า low เดิมบริเวณนี้ทำให้ต่ำกว่า low เดิมที่ 6.94 ถ้าไหลจาก 6.94 ลงไปก็ถึงจะเป็นข่าวดีนะครับของตลาดคริปโตแล้วกันเราต้องดูทั้ง USDT ดูทั้งดอลลาร์ DXY 2 ตัวนะครับเพราะบางครั้งดอลลาร์มันไม่วิ่งเสาร์อาทิตย์เนาะDXY มันไม่วิ่งเสาร์อาทิตย์แต่ USDT วิ่งทุกวันนะครับแถมบางครั้งเราจะสังเกตได้ด้วยว่าไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ตัวทุบตลาดตัวอะไรยังไงตัวนี้แหละตัวฟ้องนะครับว่าเฮ้ยสัญญาณทุบมานะลากขึ้นไปแล้วเขียวขึ้นมาเนี่ยวันที่มันเขียววันไหนเนี่ยวันนั้นนะตลาดเละเทะทีนี้เรามาดูเดย์นะเมื่อวานมันทุบลงมาวันนี้เปิดโดจิแท่งกลับตัวนะครับแปลว่าทุกครั้งที่เกิดตรงนี้แล้วเกิดโดจิแปลว่ามีโอกาสที่ตลาดจะกลับขึ้นไปขั้นUSDT จะกลับขึ้นไปแต่ว่าตลาดคริปโตจะลงเราต้องพูดอย่างนี้มันจะสวนทางกันนะครับสิ่งที่เราต้องการตรงนี้ก็คือให้มันลงไปต่อแต่ดูดิRSIมันไม่มีที่ให้ลงแล้วดังนั้นมันต้องกลับตัวขึ้นมาก่อนอาจจะใช้เวปรับฐานยก RSI ขึ้นนะครับเหมือนที่ BTC ตอนนี้พยายามที่จะให้ RSI มันตกลงมาเพื่อให้ตัวเองมีที่ขึ้นต่อดังนั้นถ้าคุณดู RSI เป็นนะครับคุณจะเข้าใจว่าทำไมตลาดมันถึงได้ยังไม่ลงต่อนะครับเพราะมันไม่มีที่ให้ลงมันติดโซนโอเวอร์โซไปแล้วนะครับMACD นะครับก็คือเริ่มมีสัญญาณรีบาวขึ้นมาใน Time Frame Day นะครับ4 ชั่วโมงนะครับเปิดเขียวมาแล้วเนาะเมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะดังนั้นตัวต่อมานะครับคือเจ้า BTC นะครับสำหรับ BTC ตอนนี้นะครับมาต่อกันที่ BTC นะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี้ยเรามองว่ามันเป็น Parallel Channel ใช่ป่ะพอหลุด Parallel ลงมาเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้พอเราตีเส้นปุ๊บมันกลายเป็น Boarding Wedge แต่ก่อนที่จะเป็น Boarding นั่นแปลว่าคุณก็จะต้องเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ด้วยถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะขึ้นมารีเทสเพื่อที่จะลงต่อนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นต่อได้นะถ้าเจอแพทเทิร์นแบบนี้โอกาสขึ้นต่อแบบ Boarding Wedge แม่งค่อนข้างยากนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่ากรณีที่มันเกิด Boarding Wedge ก็คือแตะตืดลงนี่แปลว่าตรงนี้จุดที่มันขึ้นมามันจะต้องขึ้นไปแตะข้างบนตรงนี้แล้วมันก็จะลงมาแตะข้างล่างตรงนี้ใหม่แล้วถ้าตรงนี้ยังรับอยู่มันก็จะวกหัวกลับขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเห็นปะซึ่งจุดนี้มันจะต้องสมมุติมันวิ่งขึ้นมาแบบนี้แล้วจุดเนี้ยมันจะวิ่งขึ้นมามันต้องพุ่งให้ทะลุขึ้นไปแล้วลงมารีเทสตรงนี้แล้วถึงจะไปต่อได้อันนี้คือกฎของ Boarding Wedge แตะบนแตะล่างแตะบนแตะล่างแต่ถ้าเบรกข้างบนแล้วก็ต้องขึ้นไปพักให้ได้
ถ้าเบรกข้างบนแล้วพักไม่ได้มันจะวิ่งลงมาหาข้างล่างตรงนี้ทันทีนะครับจะวิ่งลงมาหาตรงนี้ซึ่งถ้ามันทำไม่ได้ก็จะไม่ใช่ boarding weight นะครับทีนี้จุดนี้ถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันขึ้นมารีเทสที่ 21,200 แต่มันเบรกไม่ได้เราก็ตีแนวต้านเพิ่มให้มันแค่นี้เองดังนั้นแปลว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นชนแนวต้านถ้าเบรกแนวต้านนี้ไม่ได้นะครับเราก็จะอนุมานว่าตรงนี้อาจจะเป็นเทรนขาลงใหม่ของมันนะครับเป็นเทรนขาลงใหม่แต่ถ้ามันเบรกขึ้นมาได้แล้ววิ่งขึ้นมาชนตรงนี้ล่ะเราก็ลากตรงนี้ขึ้นมาแค่นี้เองเห็นปะเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันกำลังทำเทรนขาลงใหม่ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้มันเบรกไม่ได้มันก็จะต้องวิ่งลงมาแตะข้างล่างหรือทำนิวโลใหม่ก็คือแตะลงมาเรื่อยๆแล้วก็ไล่ลงไปไล่ราคาวิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าวานบอกโอ้ยฉันไม่ค่อยชอบลงบันไดเลื่อนฉันชอบลงลิฟต์นะครับก็คือปกติแล้วเวลาแตะตรงนี้เสร็จมักจะลูดลงนี่เลยแต่วันนี้ไม่ลูดว่ะดังนั้นพอแตะเสร็จปุ๊บไม่ผ่านโดจิไม่ผ่านลงมาปุ๊บเปิดสัญญาณกับตัวขึ้นมาใหม่แปลว่าอะไรแปลว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงเวลาลงของมันแค่ทีเดียวเพราะถ้าลงปกติมันจะรีบลงแต่นี้เรียกว่าไม่รีบนะครับดังนั้นกรณีที่ไม่รีบแล้วมันดันกลับขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA 20ได้ด้วยนะครับก็ต้องมาลุ้นรีเทสตรงจุดที่มันรีเจ็คตรงนี้อีกสักรอบ2รอบแหละนะครับเพื่อดูว่าตลาดมันจะไปต่อได้ไหมนะครับแท่งวีคเปิดโดจิขึ้นมานะครับแปลว่าอาจจะมีโอกาสที่จะใช้เวต่อในแท่งต่อไปก็ได้อาจจะไปล่วงเอาสัปดาห์หน้าก็ได้เนี่ยเห็นปะเวลาเราสังเกตผมจะให้ดูอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าปั๊มมาแท่งใหญ่เจอโดจิแท่งต่อไปจะเริ่มเขียวอันนี้ปั๊มมาเจอโดจิแปลว่าสัปดาห์ต่อไปอาจจะเริ่มแดงดังนั้นอันนี้ให้ระวังนะครับสัญญาณแท่งเทียนมันจะบอกเราได้ทีนี้ถ้าปั๊มมาแบบนี้นะครับปิดเต็มแท่งแปลว่าแท่งต่อไปต้องลงต่อซึ่งอย่างเงี้ยพอปั๊มมาเต็มแท่งนี้เฉือกดันไม่ขึ้นต่อนะครับก็แปลว่ามันจะเกิดอย่างนี้เห็นโดจินี่ไหมแท่งต่อไปมันอาจจะย่อลงมาอย่างนี้ย่อลงมาอย่างนี้ย่อลงมาแบบนี้จนถึงนี่ 18,000 ไหมแล้วก็ค่อยวกขึ้นต่อก็เป็นไม่ได้นะบางครั้งมันก็เล่นเราแบบนี้แหละนะครับบางครั้งเราก็เล่นมันแบบนี้ดังนั้นอันนี้เราก็มองแนวรับคร่าวๆไว้ก่อนมันอาจจะไหลลงมาเทสตรงจุดนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วกกลับขึ้นไปแต่ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีการทำเพอร์ฟอร์มดับเบิลบอททอมด้านล่างตรงนี้1 2นะครับดังนั้นจุดรีเทสเนี่ยอาจจะอยู่ได้ต่ำสุดก็คือโซน 18,400 แถวๆนี้นะครับถ้ารีเทสแค่นี้แล้วไม่หลุดนะครับก็วกกลับขึ้นไปแต่เราก็แอบเห็นว่ามีเส้น EMA 20มาช้อนตูดเอาไว้อยู่นะครับดังนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่เส้น EMA จะมาประคองกราฟไว้ให้นะครับบวกกับตรงนี้มันใกล้จะพุ่งแล้วก็ไม่รู้สิความรู้สึกมันเหมือนกับถ้ามันฟลิปทีไรมันต้องพุ่งหรือก่อนฟลิปสัก2แท่ง3แท่งมักจะพุ่งแล้วก็พุ่งไปได้อีกสักแท่ง2แท่งนะครับดังนั้นวีคยังดูโอเคนะในมุมมองผมยังไม่เลือกทางเดย์นะครับยังเป็นเขียวอ่อนๆน่ารักนะครับก็ตะมุตะมินะครับตรงนี้ก็ขึ้นมาทำถ้าให้ผมมองแท่งนี้ด้วยกราฟเดย์นะครับด้วยกราฟเดย์นะตรงนี้คืออะไรปรับตรงนี้ให้ลงมานี่ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ผมนะครับก็ต้องฝึกมโนนิดนึงนะครับเราเห็นแล้วว่าก้อนนี้มันคือไดมอนด์ไงเนี่ยไดมอนด์เห็นปะดังนั้นทรงไดมอนด์เป็นไปได้2แบบแรกก็คือปั๊มขึ้นต่อแบบที่2ก็คือปั๊มลงข้างล่างนะครับไดมอนด์ทรงไดมอนด์นะครับเราเอาทาร์เก็ตนี้เลยจุดต่ำสุดของมันแล้วกันเอาแถวนี้แล้วกันเอาแบบไม่มโนเยอะถ้าลงก็ลงที่เดิมแบบนี้ถ้าปั๊มขึ้นเอาทาร์เก็ตคร่าวๆจากจุดนี้เลย 25,000
ไม่โลภอันนี้ไม่โลภ ไม่โลภถ้าดู time frame day นะ 25,000 เห็นปะแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงมีอะไรมีแนวต้านพอดีเลยดังนั้นถ้าเบรกเนี่ย EMA 200ใน time frame day ได้ 21,000 ตรงเนี้ยก็มีโอกาสปั๊มขึ้นไปนะที่มันนัวอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันรีไลน์อยู่ตรงเส้น EMA 200 MA 200เนี่ย2เส้นเนี้ยโซนแนวรับมันก็อยู่เนี่ยเห็นปะ MA 200อยู่ที่195 196แถวๆนี้นะครับ50กำลังจะตัด100 20กำลังจะตัด200นะครับแต่ว่าเราต้องรอ50ตัด200คนก็จะโอ้ยโกลเด้นคอร์สเช่นเชย่าต้องมาต้องแปลงร่างแล้วนะครับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือไม่ใช่คนละเรื่องหมัดเปกาซัสนะครับเนี่ยตรงนี้เราเห็นไหมเป้าทาร์เก็ตถ้าตรงนี้ไม่หลุดแล้วทำไดมอนด์ได้มีโอกาสปั๊มขึ้นต่อนะครับปั๊มขึ้นแบบโอ้โหอภิมหาอลังการงานสร้างนะครับถึงเป้า 25,000 ตรงนี้นี่เห็นไหมไฮเดิมพอดีเป๊ะเลยไฮเดิมซ้ายมือตรงนี้เป๊ะเลยเสร็จปุ๊บทุบปั้ง ชีวิตบัดซบทันทีนะครับโอเคมาต่อกันที่อีเทอร์เนี่ยเห็นปะทำบูลิชแฟกเนี่ยทำบูแฟกปุ๊บมาตรงนี้เบรกแนวต้านขึ้นมายืนบนเส้น EMA ได้แล้ว4ชั่วโมงแต่ติดต้านเนาะที่ 1,560 นะครับเบรกก้อนนี้ได้ก็มีลุ้นกลับขึ้นมาที่โซน 1,600 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็คือปั๊มขึ้นไปต่อนะครับเป้าทาร์เก็ตคร่าวๆถ้าเอาไม่กาวเราเอาก้อนนี้พอเอาไม่กาวเป้าก็อยู่โซน 1,800 ตรงเนี้ยประมาณแล้วกันนะครับสำหรับ Binance นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเฮียโมอีกแล้วนะครับเฮียมาโมอีกแล้วว่าจะไปซื้อคอยเดสนะครับแต่ไม่ซื้อนะครับ กูละปวดกระบาลเห็นมันออกมาพูดทีไรอยากดึงหนวดนะครับราคามึงจะไปซื้อเขาเนี่ยมึงนะโทษทีอันนี้ Binance เดี๋ยวให้มาดูเอได้ทีนึงสำหรับ Binance นะครับพี่ตีนะครับพี่ตีเริ่มไหลนะเริ่มไหลลงขึ้นไม่ถึงจุดนี้นะดังนั้นก็ตบลงมาต่อนะครับพี่ตีมีอะไรให้เราเล่นมั่งพี่ตีหลุดแนวรับนะเห็นไหมพอหลุดตรงนี้รีเทสนะถ้าขึ้นมาไม่ผ่าน293 294โซนนี้นะครับมีโอกาสไหลลงมานะครับตามแนวรับเช่นนี้เลยนะครับแนวรับถัดไปก็จะอยู่แถวๆโซน275นะครับแต่ถ้าขึ้นไปแตะก่อนแล้วค่อยๆลงมาก็น่าจะ270แถวๆนี้นะครับพี่ตีช่วงนี้ดูแผ่วๆแปลกๆผิดปกตินะครับเรามาแอบดูใน time frame day นิดนึง time frame day เราจะเห็นว่าตรงนี้ลงขึ้นมานะครับเกือบเท่าไฮเดิมแต่ไม่สูงกว่าไฮเดิมก็แปลว่าขาลงอาจจะยังไม่จบสำหรับพี่ตีนะครับ time frame week บ้างเผื่อเห็นอะไรแปลกๆweek เปิดแท่งกลับตัวลงมาเกินครึ่งแท่งดังนั้นพี่ตียังโชว์ชัดโชว์เซอยู่แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่าแท่งกับตัว1 2 3นะครับแท่งนี้ยังไม่ลงต่ำกว่าเดิมนะถ้ายังประคองอยู่เหนือเส้น EMA 283 284ตรงนี้ได้อาจจะยังมีไซด์เวย์ในกรอบนี้ไปก่อนแล้วก็เท่าที่ผมแอบดูใน time frame week ตรงนี้มันอาจจะทำ3เหลี่ยมแล้วค่อยเบรกขึ้นหรือเบรกลงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมองคร่าวๆพี่ตีต้องเบรกต้านเนี้ย300ที่เดิมนะครับถ้าพี่ตีเบรก300ไม่ได้ก็ต้องรอให้เส้น EMA พวกนี้มันลากขึ้นมาใกล้ๆกันแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปใหม่นะครับลุ้นกันไปแล้วกันกับพี่ตีนะครับพี่ตีตึ๊ดนี่แนวรับ3เหลี่ยมนะครับ1 2 3ไม่เกิน24เบรกเอาท์ไม่เบรกอัพก็เบรกดาวน์นะครับต่อมาอาดานะครับอาดาของเราคอยเดสจ้าจะอยู่ดีจะเอาเงินไปทำคอยเดสนะอยากซื้อเขาอยากได้ทีมทำข่าวใหม่โอ้โหทำตัวเหมือนอีลอนมัสก์นะครับแต่ราคาไม่อยากจะพูดนะครับราคาอยู่นี่
ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับคนอื่นเขาปีหนึ่งเขากลับตัวขึ้นมาไปไหนถึงไหนแล้วของมึงนี่เกินปีนะครับถึงจะค่อยกลับขึ้นมานะช้ากว่าชาวบ้านเขานะโปรเจกต์เยอะแต่ปากนะครับตอนนี้ ตรงนี้ถ้าให้เรามองคร่าวๆมีแนวรับเช่นนี้นะครับก็แนวต้านตอนนี้ที่อยู่ใกล้ๆก็คือโซน 3,400 เลยนะครับแล้วก็ต้องเบรก 3,431 ตรงนี้ให้ได้ถึงจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 3,500 นะครับเบรก 3,500 เสร็จก็ไปเจอ 3,600 3,700 อีกตามลำดับนะครับก็ดูทรงแล้วตอนนี้น่าจะย่อได้ที่แล้วเริ่มมีสัญญาณกลับตัวมาเล็กน้อยใน Time Frame Day เริ่มไหลนะครับ Time Frame Day เริ่มไหลก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับเปิดแท่งกับตัวมาไม่ทันไรเปิดโดจิมาอีกแล้วนะครับน่าเป็นห่วงแต่ผมมองว่าเดี๋ยวคงลงมารีเทสเส้นชมพูนี้แหละนะครับน่าจะลงมาที่3246เหรอผมว่ามันรอเส้นนี้ขึ้นมามากกว่าอีกสัก2วันน่ะนะครับน่าจะวิ่งลงมาหาโซน 3,200 นะมาแน่ๆไม่ต้องเดาไอเหรียญเนี้ย 3,200 3,000 นะครับแนวรับ2เส้นนะครับเผื่อใครรอเก็บเอด้า กูไม่เก็บ พอแล้วนะครับเอด้านี่พอแล้วปล่อยให้มันโม้ไปก่อนสำหรับเจ้าเตะโชว์นะครับมุมไบอัปเกรดนะเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันดันราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะจาก700กว่าวิ่งมาถึง 1.08 นะครับก็ขึ้นมาประมาณสัก300กว่าจุดนะครับใช่ไหม1 2 3 300กว่าจุดนะครับแล้วตอนนี้ไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้นแนวต้าน EMA 100ได้นะครับก็มีการทุบราคาลงมาหลุดลงมาเล็กน้อยนะครับแนวรับสำคัญตอนนี้คือ950นะครับแนวต้านปัจจุบันตอนนี้คือ$1จับ 1.05 เบรก 1.05 ได้น่าจะมีโอกาสบินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ SNX นะครับเนี่ย Synergy Synthetic นะครับไม่รู้เป็นอะไรกับน้ำมันรถยนต์นะตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า1 2 3เสร็จปั๊มขึ้นนะครับติดต้าน 2.5 เบรกไม่ได้นะครับต้องยืนเหนือ 2.5 ให้ได้ก่อนถึงจะได้ไปต่อชาร์ลซินเทติกนะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นเทรนนิดนึงนะแตะบนแตะล่างเบรกไม่ได้เนาะติดแนวต้านนะครับแล้วก็อันนี้คือโซนแนวรับเขาโซนแนวรับเหมือนทำไลซิ่งเวทดังนั้นต้องยืนเหนือ 2.5 ขึ้นไปพักฐานข้างบนแล้วค่อยลุ้นไปต่อนะครับแต่ว่า Time Frame 4 ชั่วโมงยังดูค่อนข้างดีนะยังค่อนข้างจะบูอยู่เพราะแท่งนี้ลงนิดเดียวแล้วแท่งนี้ไม่รู้จะลงต่อไหมมาดูใน1ชั่วโมงก่อน1ชั่วโมงมีกรอบ3เหลี่ยมให้เล่นนะครับแต่แนวรับน้องอยู่แถวๆ 2.3 ตรงเนี้ยเนี่ยเราลากเส้นนี้ขึ้นมานะครับบางทีเราดูใน Time Frame 4 ชั่วโมงเราอาจจะไม่เห็นเราก็ต้องมาดูใน Time Frame ย่อยนะครับเนี่ยแนวรับน้องอยู่ตรงนี้นะครับ 2.314 นะครับจุดนี้ที่เกิดแนวต้านเบรกไม่ได้นะครับแล้วก็เนี่ยน่าจะเล่นสามเหลี่ยมกรอบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ที่เราเห็นก้อนนี้เนี่ยรับไม่อยู่เห็นปะหลุดโป๊ะลงมารีเทสตรงนี้ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็น4ชั่วโมงมันจะเล่นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้แทนนะครับรอลุ้นไปก่อนเบรก 2.5 ได้ลุ้นขึ้นต่อยาวๆนะครับต่อมาที่ FCT กันบ้างนะครับอันนี้ CEO คนใหม่ก็มากล่าวหาแชมต่อแล้วนะครับก็สนุกสนานกันไปช่วงนี้ฟ้องกันไปฟ้องกันมาโยนขี้กันมาโยนขี้กันมานะครับขี้เต็มสภา SEC ทั้งกลตทั้งประธานาธิบดีสหรัฐตอนนี้ก็มีเอี่ยวกันไปหมดสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ไปวิ่งไล่จับเจ้าอื่นแทนละกันนะครับก็ตามนั้นแหละคนใหญ่คนโตเขาเยอะเหมือนบ้านเราอะนะครับใครบริหารกูก็ไม่ให้ตรวจสอบได้ด้วยแม่งสุดยอดนะครับมากันต่อที่ FTT ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันวิ่งเป็นเทรนขาลงแตะบนแตะล่างตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเบรก 2.5 ได้ก็มีโอกาสปั๊มไปต่อแต่ถ้าเบรก 2.5 ไม่ได้ชัก2-3 แท่งก็เดี๋ยวเจอกันที่ 1.5
นะครับก็เป็น higher low ลงมาทำ low แล้วนะครับตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นไปทำ new high ไม่ได้ก็จะต้องลงมาทำ new low แทนนะครับยังมีลุ้นที่จะขึ้นไปเทสไหมไม่รู้นะครับแนวต้านตอนนี้อาจจะเจอโซนนี้ก่อน 2.4 ใกล้ๆเบรก 2.4 ได้ก็มาเจอแนวต้านด้านบนแถวๆนี้ 2.5 นะครับไทม์เฟรม1ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นได้ว่าจุดนี้นะครับมีแนวรับโซนนี้จุดนี้แนวต้านนะครับมีการเบรกขึ้นมานะครับดังนั้นก็อาจจะพอมีลุ้นว่าใช้เวออกข้างไปนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เบรกได้ค่อยปั๊มขึ้นไปต่อกันที่ FTM หรือเจ้าแฟนทอมนะครับเหรียญตัวนี้ก็กลับขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับพอสมควรตรงนี้เป็นเทรนขาลงเนาะเราเห็นว่าเช่นมันกำลังจะคอสตัดลงนะครับกำลังจะคอสตัดลงดูใน4ชั่วโมงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้เทรนขาลงก็ถ้าตัดตรงนี้เอาไปก่อนนะครับถ้าเราจะมองเป็นแบร์แฟกก็ได้เนี่ยลงมาปุ๊บใช้เวปุ๊บถ้ายังเบรก3090ไม่ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงต่อข้างล่างนะครับเราก็เอาเป้า target คร่าวๆของมันมาก่อนโซนนี้เนาะทำนิวโลเมื่อไหร่มีโอกาสไหลตุ๊บลงมาที่ 2,400-2,500 ตรงนี้นะครับระวังนิดนึงแล้วกันนะครับต่อมานะครับ FLM Flamingo นะครับ Flamingo จริงๆเมื่อกี้ขอเปิดตรงนี้นิดนึงเราต้องเอาฟิโบมาจับแล้วเพราะว่าตรงนี้ผมอาจจะมองว่ามันยังเป็นค่อนข้างที่จะดูออกเป็นแนวแบบพักฐานแล้วก็ปั๊มไปต่อเอาฟิโบมาจับคร่าวๆจากโลขึ้นมาไฮนะครับเป้า 0.382 มันถึงแล้วแหละแต่ว่าจะพักฐานและยืนไหวไหมนะครับถ้าพักฐานได้เบรกแนวต้านนี้ได้ก็ขึ้นไปรีเทสแนวต้านเช่น MA 200ใหม่แต่ถ้ายืนตรงนี้ไม่ไหวนะครับเบรกแนวต้านบริเวณ 3173 ไม่ได้อาจจะได้วิ่งลงมาที่ 0.5 ที่ 2729 ตรงนี้ใหม่นะครับประมาณนี้เนาะฟามิงโก้ก็เช่นกันเลยทรงแม่งเด็ดเหมือนกันเป๊ะก๊อปกันมาชัดๆลากมาเลยสำหรับฟามิงโก้นะครับอาจจะลงมาเทสที่ 0.38 ไปแล้ว 0.45 ไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็กำลังลุ้นที่จะรีบาวขึ้นมาแต่ถ้าเบรกแนวต้านไม่ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะไหลมาแนวรับ 0.618 อยู่ที่ 0.079 ข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ถ้าเบรกไฮเดิมเช่น881ตรงนี้ได้ก็มีโอกาสเทส900แล้วก็ขึ้นไปลุ้นไฮเก่านะครับมาต่อกันที่People นะครับ People เนี่ยโค้งมาสวยนะก้อนนี้แอบชอบนิดนึงนะครับโค้งมาค่อนข้างสวยแล้วก็เหมือนจะลงรีเทสเสร็จแล้วด้วยตรงนี้ถ้ามันไม่หลุดนะมันก็คือกลับตัวติดข้างนั้นมาดูที่ People นะครับลงรีเทสที่ 0.5 เรียบร้อยนะครับรีเทสโป๊ะลงมาเสร็จแล้วพยายามดันราคากลับขึ้นไปที่ 0.382 ดังนั้นแนวต้านตอนนี้คือ 2,504 นะครับผู้ใหญ่ดีกองประชุมนะครับก็ถ้าเบรกไม่ได้มีโอกาสลงมาที่ 0.618 นะครับ 2,299 ประมาณโซนนี้นะครับถ้าหลุดโซนนี้ไปก็เจอกันข้างล่างเลยนะครับต่อมาDash นะครับ Dashสำหรับแดนนี่เหมือนจะเบรกออกมาได้แล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าขึ้นมาเทส50ไม่ผ่านนะครับเทส50ไม่ผ่านเราดูตรงนี้คือแนวต้านนางนะครับเบรกเอามาขึ้นมาถึงแนวต้าน50ปุ๊บแดงโดนเส้นเนี่ยกดเอาไว้นะครับก็ยังไม่ได้ไปต่อนะครับก็ต้องรอลุ้นกันไปดูว่าแนวรับขาขึ้นจะรับไว้ได้ไหมนะครับถ้าขึ้นมาวิ่งมาอีกสัก2แท่งแตะเส้นนี้อาจจะมีปั๊มขึ้นก็ได้นะครับเบรก50ได้ไปต่อเบรก50ไม่ได้มีโอกาสย่อไหลลงมาที่โซน48แล้วก็ไหลลงมาตามเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายละมาเจอเดี๋ยวก่อนแดดมีสัญญาณกับตัวเนี่ยแม็กดีกำลังจะทะลุกลับมาเขียวอีกแล้วนะครับก็น่าสนใจนะเบรก50ได้น่าจะปั๊ม
ขึ้นไปใหม่นะครับแต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็ตรงนี้แอบเห็นนิดนึงไหลหัวไหลนะครับระวังนิดนึงนะเบรก50ไม่ได้ก็เดี๋ยวลงมาทำไหลขวาแล้วอาจจะลงนรกไปเลยก็ได้นะครับAPT นี่ก็มีนะไหลหัวไหลนี่เห็นปะ Head and Shoulder นี่รออยู่นะครับไม่ควรหลุดต่ำกว่า 4.5 เจ้าเหรียญ F นะมาดูใน Time Frame Day ซิว่าใช่ไหมเนี่ยตึ้งนะครับดังนั้น F 5.2 นะถ้าไม่ผ่าน 5.2 แล้ววิ่งลงที่เดิมที่ 4.5 ระวัง Head and Shoulder พาลงนรกนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าโอ้ยเพิ่งเบรกแนวต้านออกมานี่แท่งเดย์ส่วนแท่ง4ชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่าพอหลุดกรอบออกมาปุ๊บพยายามที่จะเบรกแล้วไปต่อนะครับเหรียญนี้แอบเชียร์อยู่เรื่อยๆเจ้าลิงน้อยนะครับกาวเรียกง่ายมันกาวไอช่องนี้แม่งกาวเอฟเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่มันมี potential จริงๆทุกครั้งที่แม่งเบรกได้คือแม่งจะไม่ได้แบบงี่เง่าเบรกได้มันจะไม่งี่เง่าเราสังเกตเหรียญไหนที่มันเบรกได้แล้วมันงี่เง่าก็คือขึ้นแค่ใช่แล้วลงนรกเลยนะครับแต่เหรียญไหนที่มันไม่งี่เง่าก็คือพอมันขึ้นปุ๊บมันก็ปั๊มขึ้นไปต่อลงมาปุ๊บพักฐานนิดนึงขึ้นต่อพักฐานขึ้นต่ออย่างเงี้ยอันนี้คือเหรียญที่ไม่งี่เง่านะครับเหรียญไหนที่งี่เง่าก็คือเบรกปุ๊บกูทิ้งตัวลงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็แต่ถามว่ามันมีบ้างไหมมันก็มีบ้างแหละมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อนเราเห็นไหลหัวไหลเนาะนี่เห็นปะไหลหัวไหลดังนั้นทรงแม่งเหมือน e-dash เมื่อกี้เลยนะครับดังนั้นห้ามหลุดนะตรงนี้เราเห็นแล้วนะไหลหัวไหลนะครับถ้าทำไหลขวาตรงนี้ขึ้นมาแถวๆ 5.2 แล้วไหลลงข้างล่างมาที่ 4.5 4.6 ตรงนี้ช็อตแม่งเลยนะครับหลุดตรงนี้ปุ๊บช็อตแม่งเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับวันหนึ่งเรารักได้เราก็เกลียดได้นะครับดังนั้นก็อย่าให้เกลียดก็อย่าลงมานะครับตามนี้ไหลหัวไหลหัวไหลตรงนี้ bearish นะครับแล้วก็ bearish ตรงนี้day กลับมายืนบนเส้น EMA 200ได้เนาะ EMA 200แนวรับอยู่ที่ 4.8 นะครับดังนั้นถ้าขึ้นไปแล้วหลุดลงมาต่ำกว่า 4.8 ไม่สวยแล้วนะครับคุณต้องรีบไปสัญญกรรมด่วนเลยนะครับ 4.8 แล้วไม่สวยแล้วนะครับถ้าหลุด 4.8 คือไม่สวยแล้วถ้าวิ่งลงมาหลุด 4.5 ช็อตแม่งเลยนะครับตามนั้นนะครับโอเควันนี้นะครับก็หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับยังไงก็อยากจะให้ช่วยวิเคราะห์เหรียญไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับโอเควันนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ